คนถามอาจารย์ว่าแบบเนี่ยอาจารย์เขาหาว่าหนูขึ้นคานก็ไม่ต้องสารแหน่แก่ก็แก่ที่กูจะแก่ที่หน้ากูแก่ที่ตัวกูไม่ได้แก่ที่มึงจ้าถ้าวันนึงที่เขาจะต้องอยู่แบบโสดตัวคนเดียวไปตลอดอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะโสดไม่ตายจ้ามึงก็ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เหรอมึงโสดมาตั้งแต่อายุ1 ขวบจนถึงวันนี้40-50ก็ยังโสดแล้วตายไหมล่ะบางคนเขาก็จะมองว่าถ้าเกิดคนคิดว่าจะโสดไปตลอดไม่ยอมมีลูกเนี่ยเหมือนคนที่เห็นแก่ตัวเพราะว่าไม่ผลิตบุคลากรขึ้นมาพัฒนาประเทศชาติก่อนให้ประเทศเจริญเอามึงตัวเองให้รอดก่อนผลิตลูกเป็น7-8 คน10 คนแต่มึงไม่มีปัญญาเลี้ยงกลายไปเป็นภาระของประเทศชาติอีกคนหลายคนถามอาจารย์ว่าทำไมไม่มีลูกใครจะดูแลกูไม่จำเป็นต้องให้ใครมาดูแลกูใส่พ่ออ้อมเองได้ไม่เป็นไรทุกวันนี้มันแทบจะเอาตีนเขี่ยพ่อเขี่ยแม่มาด้วยซ้ำก่อจากนี้เป็นต้นไปกูจะไม่เป็นหนี้อีกก็กูรวยจริงเรียกกูว่าเสียนะจ๊ะเรียกกูว่าเสียเบียร์ไม่ต้องเรียกอาจารย์แล้วเรียกกูเสียเลยว่ากูรวยจริงที่สำคัญคือปากกูนี่แจ๋วมากด้วยประเด็นก่อนจะไปชมรายการกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามทุกเรื่องราวของคนโสดได้ที่ช่อง KRP Entertainment นะคะโสด Society วันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าโอ้โหเราพูดคุยในแง่มุมของความโสดในแง่มุมของธรรมะค่ะซึ่งเป็นธรรมชาติของชีวิตเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมที่เพิ่งจะโสดอาจจะอกหักเนาะหรือว่ารวมถึงแบบทุกข์เหลือเกินกับความโสดดูแล้วจะสบายใจขึ้นแน่นอนขอต้อนรับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์คะก่อนที่เราจะพูดถึงความโสดในมุมของธรรมะอาจจะต้องขออนุญาตเกริ่นถามอาจารย์ถึงในอดีตเลยค่ะอาจารย์ความหมายของความรักในอดีตของอาจารย์คืออะไรคะอาจารย์ไม่เคยให้นิยามกับคำว่าความรักเลยค่ะเพราะว่าถ้ารู้สึกว่ารักก็คือรักถ้ารู้สึกว่าไม่รักก็คือหมดรักแล้วก็คือจบแค่นั้นก็เลยไม่มีคำนิยามสำหรับมันจริงๆสักทีหนึ่งเพราะอาจารย์มองไม่เห็นนิยามของมันเพราะมันแปรปรวนตลอดเวลาเราจึงเห็นนิยามของมันตามความเป็นจริงไม่ได้นั่นคือในอดีตแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นนิยามของความรักตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราเห็นตามความเป็นจริงที่พระองค์ทรงบอกว่าความรักเป็นต้นเหตุของความทุกข์ในการใช้ชีวิตพอเวลาเราเห็นว่าความรักเป็นความทุกข์เราก็ถึงแก่การที่ว่าเราควรแก่การเลิกรักได้แหละแต่เราควรกลับมาใช้คำว่าฉันทะคือพอใจกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราพอใจที่จะมีชีวิตร่วมกับเขาเราพอใจในการที่จะเดินไปด้วยกันคู่กันไปอย่างมีความสุขในปัจจุบันเท่าที่เรากันและกันในการยอมรับกันและกันได้คำถามคือในความรักของนิยามแต่ละคนเราก็จะมีนิยามของแต่ละคนที่แตกต่างกันนิยามอาจารย์ส่วนหนึ่งนิยามคนคนหนึ่งส่วนหนึ่งสามีภรรยาก็มีนิยามของแต่ละคนที่แตกต่างกันถ้าทุกคนเอานิยามความรักของตัวเองเป็นที่ตั้งเราจะตอบสนองต่อความรักของตัวเองเป็นที่ตั้งเราลืมดูไปว่าคนตรงข้ามเราเขาก็มีนิยามความรักของเขาเหมือนกันถ้าต่างคนต่างมีนิยามของใครของมันทุกคนจะจูนเข้าขากันได้ติดยากมากแล้วสุดท้ายแต่ละคนจะเอานิยามของตนเองไปเป็นการทำลายคู่รักของตนเองสุดท้ายอาจารย์จึงมองว่าไม่ว่าจะนิยามความรักเป็นแบบไหนสุดท้ายมันจะเดินสู่ความทุกข์เสมอเพราะว่าคนแต่ละคนความต้องการไม่เหมือนกันนิยามต่างกันสุดท้ายมาโป๊ะมาเจอกันพอมันไม่ตรงกันก็กลายเป็นทุกข์ถูกต้องค่ะแล้วต้องบอกว่าชีวิตของอาจารย์นะในแง่มุมการทำงานเนี่ยโอ้โหมีความพลิกผันมากตั้งแต่แบบนักการตลาดเนาะเป็นพนักงานออฟฟิศเจ้าของร้านซักอบรีดไปจนถึงเป็นหมอดูปัจจุบันเป็นนักสนทนาธรรมชีวิตการทำงานพลิกผันและในเรื่องของความรักในอดีตนะคะอาจารย์มีความพลิกผันไหมคะความรักในอดีตมันพลิกผันตลอดเวลาเพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่าความรักมันแปรปรวนตลอดเวลาชีวิตเราเคยนิ่งๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตไหมคำถามที่ทุกคนต้องตอบให้ได้ว่าในชีวิตเรามีอะไรบ้างที่ไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรามีอะไรบ้างที่ไม่ขยับเคลื่อนไหวเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงชีวิตเรามีสักกี่ครั้งที่ขึ้นแล้วไม่ลงมีไหมไม่มีมันขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงเสร็จเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ขึ้นไปเดี๋ยวมันก็ลงอีกใครที่สามารถมีเงินมีทองไปได้ตั้งแต่วันเกิดจนวันตายไม่มีมันเดี๋ยวมันก็มีบ้างหรือมันมีแล้วมันก็มีสุขบ้างมีทุกข์บ้างเพราะฉะนั้นจะหมายว่าชีวิตเรามันมีการขยับขยายมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดไม่เคยอยู่กับที่เลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นความรักในอดีตหรือจะอะไรในอดีตก็ตามสุดท้ายมันจะแปรผันเสมอไปตามอะไรเหตุปัจจัยที่เราเป็นผู้ลงมือกระทำเพราะฉะนั้นในความรักเราจะมีทุกข์หรือจะมีสุขกับมันขึ้นอยู่กับกายวาจาและใจของเรา3อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็ขึ้นอยู่กับ3อย่างนี้คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคำถามคือกรรมแปลว่าการกระทำการกระทำในบริบทในการใช้ชีวิตของเราในขณะนั้นการกระทำของเรามันส่งผลยังไงกับชีวิตของเราถ้าบางคนมีการกระทำดีผลย่อมออกมาดีไหมถ้าการกระทำชั่วผลย่อมออกมาชั่วไหมมันย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เราสร้างเหตุแห่งมันขึ้นมาเรากระทำดีกับสามีภรรยาหรือคนที่เรารักย่อมออกผลดีไหมย่อมออกผลดีเราพูดดีกับคนที่เรารักย่อมออกผลดีไหมย่อมผลดีเรามีความคิดดีๆกับคนที่เรารักตลอดเวลาย่อมออกผลดีไหมย่อมออกผลดีเสมอแต่คำถามถ
ถ้าเราเนี่ยจะทำกายวาจาใจที่เราคิดว่าอันนี้แหละดีที่สุดแล้วในมุมของเรา แต่เราลืมมุมมองมุมของเขาว่า มุมที่เขากำลังเป็นอยู่ในขณะนั้นน่ะเราได้เห็นมุมของเขาบ้างหรือเปล่าเขาก็คิดว่าเขาทำกายวาจาใจดีที่สุดกับเราเราก็คิดว่าเราทำกายวาจาใจดีที่สุดสำหรับเขาแต่คำถามนั่นคือสำหรับเราแต่ไม่ใช่สำหรับเขามันเลยมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในวันนี้เราทำถูกใจเขาเราก็มีความสุขแต่ในวันหน้าเราทำไม่ถูกใจเขาเราเริ่มทุกข์อีกแล้วแสดงว่าเรากำลังเอาเกณฑ์ของตัวเราเองเป็นที่ตั้งว่าเขาจะมีความสุขได้เพราะเรามีเกณฑ์ตัวเราเองเป็นที่ตั้งเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเดินสู่ความแปรปรวนเสมอเพราะอะไรเรามีความอยากเป็นตัวยึดถ้าเราอยากในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่ไอ้ความอยากนี่แหละมันจะเดินไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นถ้าเรามีความอยากในบุคคลคนนี้ว่าต้องพูดแบบที่เราต้องการเราก็จะยึดเลยว่าทุกครั้งที่เขาพูดครับพูดขาพูดจ้าพูดจ๋าปรากฏวันนี้มันเกิดพูดเฮ้ยอ้าวมึงไม่รักกูแล้วเหรอเปลี่ยนแปลงทันทีไหมทันทีเพราะอะไรเราไปเกิดความอยากเกิดขึ้นถ้าไม่อยากไปตามความพอใจเราจะไม่ทุกข์เพราะความพอใจนั้นเพราะเราจะต้องยึดว่าสิ่งนี้จะต้องเป็นไปอย่างที่เราคิดแต่สุดท้ายมันแปรปรวนไหมใครล่ะจะสามารถเป็นไปอย่างที่เราคิดได้ทุกอย่างมันไม่มีใครสามารถทำไปอย่างที่เราต้องการได้ทุกอย่างเราอยากไปกินหมูกระทะเขาอยากกินกะเพราไก่เราอยากกินราดหน้าเขาอยากกินพิซซ่าตรงกันไหมไม่ตรงแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะเดินไปตามเหตุตามปัจจัยเขาอยากกินอะไรเรากินตามนั้นก็ได้วันอื่นเราค่อยไปกินอย่างนี้ทีหลังก็ได้ถ้าเราสามารถอยู่ในความเป็นกลางอยู่ในบริบทของเหตุผลอย่างเข้าถึงเข้าใจกันและกันได้เราจะมีความสุขและความแปรปรวนตัวนี้จะยังมีอยู่ไหมมันจะยังมีอยู่ความแปรปรวนมีอยู่แต่เราไม่ยึดมันว่าต้องเป็นอย่างที่เราต้องการอยากกินอะไรกินเรากินได้วันหน้ากินราดหน้าก็ได้แต่ในทุกวันนี้เราเป็นไหมไม่กูจะกินราดหน้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้มึงไม่กินใช่ไหมได้มึงไม่ต้องคุยกับกูงอนก็ต่างคนต่างไปสุดท้ายแปรปรวนอีกแล้วไหมแปรปรวนอีกแล้วดังนั้นความรักของเราทุกคนจึงมีความแปรปรวนไม่ว่าจะในอดีตก็ตามจะในอนาคตก็ตามและจะในปัจจุบันขณะก็ตามมันจึงมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสิ่งใดมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นแหละเรียกว่ากองทุกข์เนี่ยแหละและสุดท้ายค่ะอาจารย์มาถึงเวลาเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ทราบกันก็คืออาจารย์เลือกที่จะละทิ้งชีวิตคู่ถ้าจะพูดถึงเหตุปัจจัยจริงๆของสาเหตุที่จะทำให้อาจารย์รู้สึกแบบพอละกับชีวิตคู่คืออะไรคะก็คือทำก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์เคยมีความทุกข์มาเยอะมากกับชีวิตคู่กับการใช้ชีวิตแบบสัมมาเลเทเมากันได้การอยากการตอบสนองต่อความต้องการเราทำมาทุกอย่างเราทำสุดมาทุกด้านแต่ถามว่าเรายังอยากมีมันอยู่ไหมเราก็อยากมีมันอยู่จนในที่สุดเรามาปฏิบัติธรรมและเราก็เริ่มเห็นธรรมเราเริ่มเข้าใจว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นความทุกข์ในชีวิตเรามันคือต้นเหตุในการเกิดขึ้นแห่งความทุกข์คำถามคือเราอยากมีทุกข์กันไหมไม่อยากแต่เรารู้เหตุมาไหมว่าทำไมมันถึงทำให้เราทุกข์ได้เราไม่รู้เมื่อเราไม่รู้ว่าต้นเหตุแห่งความทุกข์มันเกิดขึ้นมายังไงเราจะดับมันได้ไหมไม่ได้นั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าจึงสอนหลักอริยสัจสี่แก่เราต้องรู้ทั่วถึงซึ่งกองทุกข์ว่ากองทุกข์มันคืออะไรแต่ทุกวันนี้เรารู้มันไหมว่ากองทุกข์คืออะไรไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทุกข์คืออะไรเราก็บอกอันนี้ก็ทุกข์อันนี้ก็ทุกข์อันนี้ก็ทุกข์แต่ละเลิกมันได้ไหมไม่ได้แล้วเรารู้เหตุแห่งความทุกข์ไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าเหตุแห่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องรู้มันให้ชัดเจนทุกเนี่ยต้องรู้ให้ทั่วถึงเหตุแห่งความทุกข์ต้องทำอะไรต้องละมันให้จบสิ้นคำถามคือทุกวันนี้เราเริ่มละเหตุแห่งความทุกข์แล้วหรือยังสมมติเรารู้ว่าการเป็นหนี้เป็นความทุกข์แล้วเราละเหตุของมันได้ไหมความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่จบสิ้นรองเท้าใหม่กูก็อยากได้กระเป๋าใหม่กูก็อยากได้หน้าใหม่กูก็อยากได้บางคนหน้าใหม่ทุกซีซั่นทุกฤดูกาลหน้าหนาวมึงก็เปลี่ยนหน้าฝนมึงก็เปลี่ยนหน้าแล้งมึงก็เปลี่ยนจนเงินในกระเป๋ามึงแล้งหมดแล้วเนี่ยแทบหน้าเนี่ยถ้าจะแล้งตามอยู่แล้วเพราะอะไรฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์จนหน้านี่ฟีบจะไปรองเท้าแตะอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ยังลดละเลิกในสิ่งเหล่านั้นไม่ได้สุดท้ายเงินไปหมดกับสิ่งเหล่านั้นไหมไปหมดเหตุแห่งความทุกข์จบได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเรามีความอยากไม่จบไม่สิ้นต้นเหตุแห่งความทุกข์ของเราเรียกว่าตัณหาคือความอยากไม่จบไม่พอมีบ้านใหญ่แล้วอยากได้อีกไหมอยากได้มีเงินในกระเป๋า10,000 20,000 30,000เราเคยบอกว่าวันนี้เรามีเงินเดือน15,000เราใช้ไม่พอถ้ามีสัก50,000เราจะใช้พอมี50,000ใช้พอไหมไม่พอถ้ามี50,000แล้วได้สัก1,000,000จะใช้พอไหมไม่พอเพราะอะไรเราจะอยากได้สิ่งตามความต้องการตามความปรารถนาของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามมูลค่าตามเงินที่เรามีเงินเดือน15,000เราใช้กระเป๋าใบละ200-300ได้แต่ถ้าเรามีเงิน50,000กูจะใช้กระเป๋าใบเป็น10,000ถ้ามีเงิน1,000,000กูจะใช้กระเป๋าใบเป็น100,000กระเป๋าเหมือนกันไหมเหมือนกันแต่มูลค่าต่างกันเพราะอะไรตัณหาคือความอยากของเราวิ่งตามกระแสเงินที่เรามีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอนั่นแหละคือความอยากนี่คือต้นเหตุที่เราดับมันไม่ได้เพราะเราไม่รู้ทั่วถึงซึ่งกองทุกข์ตั้งแต่แรกทุกข์ต้องรู้สมุทัยต้องละนิโรธต้องทำให้แจ้งคือการดับ
ดับคืออะไรดับความอยากของเราคำว่าตัณหาหรือความอยากไม่มีคำว่าอิ่มพอวันนี้มันตอบสนองต่อความอยากได้พรุ่งนี้มันจะอยากได้อีกแล้วมันจะอยากได้เพิ่มขึ้นเหมือนคนติดสารเสพติดวันเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ติดหรอกสารเสพติดตัวเนี้ยแต่วันนี้ถ้าเขาเสพไปเขาติดยังติดแล้วพรุ่งนี้เสพอีกติดไหมติดวันต่อไปเสพอีกจะเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมเขาจะเพิ่มโดสของการเสพยานั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเขาจะลดละเลิกจากสิ่งนั้นไม่ได้สุดท้ายการเสพยานั้นเพิ่มโดสมากขึ้นเรื่อยๆจะทำไปสู่ความตายในชีวิตของเขาได้เพราะฉะนั้นวิธีการจะดับความทุกข์ตัวนี้คืออย่าไปมีความอยากในมันอย่าไปมีตัณหาในมันพระเจ้าจะบอกว่าเพราะเรามีความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเดียวจึงมีความดับแห่งอุปทานเมื่อเราดับความอยากได้ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆนานาจะไม่เกิดขึ้นแก่เราเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเราอยากรวยคำถามคืออยากรวยเพราะอะไรอ๋อพอเวลามันรวยแล้วมันดูประสบความสำเร็จอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีบ้านมีรถเพราะอะไรเพราะว่ามีบ้านมีรถมันดูเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตพระพุทธเจ้าจึงสอนมรรควิธีในการดับทุกข์เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8เป็นหนทางในการดับทุกข์สรุปง่ายๆคือศีลสมาธิปัญญาย่อเหลือ2คือสมถะวิปัสสนาย่อเหลือ1คือการกลับมาดูลมหายใจในปัจจุบันขณะของตนเองไม่ไปคิดนึกติดตึกไม่ไปอยากได้อยากมีอยากเป็นกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันขณะคือลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเรียกว่าอานาปานสติเป็นทั้งสมถาวิปัสสนาเป็นทั้งศีลสมาธิปัญญาและเป็นทั้งอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงสอนหลักเหตุแห่งกองทุกข์ทั้ง4ตัวเนี้ยเพื่อให้เราสามารถดับเหตุแห่งความทุกข์ในปัจจุบันของเราได้อาจารย์คะก่อนที่อาจารย์จะได้เรียนรู้ธรรมะจนถึงปัจจุบันเนี่ยแน่นอนตอนที่แบบใช้ชีวิตมีคู่เนาะมันจะต้องมีคำถามเช่นเมื่อไหร่จะแต่งงานความเป็นครอบครัวสมบูรณ์แบบคือพ่อแม่ลูกเวลานั้นอาจารย์รับมือกับคำถามนี้ยังไงคะหมายถึงในปัจจุบันหรือในอดีตในอดีตค่ะก็ไม่รับมืออะไรก็อาจารย์ก็อยากมีแบบเขานะเวลาเขาบอกว่าอยากจะมีบ้านเราก็ตั้งเป้าแล้วว่าจะมีบ้านเมื่อไหร่เราก็เลยไปขวนขวายเอาบ้านมาแต่เราเอาบ้านมาเมื่อไม่พร้อมเพราะเรามีอีโก้อยากรวยเร็วอยากประสบความสำเร็จเร็วอยากได้คำเยินยอสรรเสริญอยากให้คนพูดถึงเราในทางที่ดีพอเวลามีบ้านมาเรามีความสุขแล้วเราก็มานั่งมองบ้านสุดท้ายเราก็ต้องใช้หนี้เพราะเรากู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็ใช้ไปทุกเดือนสุดท้ายเงินเราใช้ไม่พอบ้านเราโดนยึดกลายเป็นบุคคลล้มละลายเราอยากได้ความสำเร็จแต่ไม่มีอะไรเลยที่เป็นตัวรองรับพื้นฐานของความสำเร็จของเราเพราะเราอยากตอบสนองต่ออัตราในปัจจุบันก็เรียกว่าอีโก้เราอยากตอบสนองต่ออีโก้เพราะว่าคนในยุคปัจจุบันทำคอนเทนต์กันเพื่ออะไรความสำเร็จมีรถมีบ้านรวยเร็ววัยรุ่น100 ล้านพันล้านประสบความสำเร็จเร็วสุดท้ายแล้วเราทำคอนเทนต์กันแบบเนี้ยแต่เราลืมรับผิดชอบต่อคอนเทนต์ของตนเองคนในยุคปัจจุบันเนี่ยตัวเองประสบความสำเร็จรวยก็จริงแต่เราลืมไปหรือเปล่าว่าเราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านี้จนมาเดินสู่ความสำเร็จในปัจจุบันได้มันผ่านกันขนาดไหนคนโดยมากเลยไม่ค่อยเล่าความล้มเหลวของตนเองแต่มักจะพูดถึงแต่ความสำเร็จของตนเองเพราะอะไรมันเป็นจุดปลายทางแต่มีใครเคยเห็นไหมว่าเราลำบากลำบนมายังไงกินข้าวอดมื้อกินมื้อเป็นยังไงกว่าจะมาสำเร็จทุกวันนี้เหนื่อยยากลำบากขนาดไหนคอแทบแตกยังไงในการประกาศตัวเองในการขายของในการสร้างโปรไฟล์ของตัวเองขึ้นมากว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังในปัจจุบันได้ไม่มีใครพูดถึงความล้มเหลวเพราะความล้มเหลวไม่น่าฟังเท่ากับความสำเร็จการที่เป็นหนี้เป็นสินไม่น่าฟังเท่ากับมีบ้านมีรถมีชื่อเสียงเยินยอสรรเสริญการล้มลุกคุกคานโดนคนดูถูกเหยียดหยามมันไม่น่าฟังเท่ากับคนเยินยอสรรเสริญโอ้โลมปอประโลมไม่มีใครสนใจเท่าสิ่งเหล่านี้ดังนั้นใครพูดถึงความล้มเหลวคนจึงเบือนหน้าหนีกันหมดแต่ความล้มเหลวนั่นแหละเป็นตัวเหตุในการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเพราะอะไรเราเรียนรู้มองโทษมองภัยที่เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเธอเห็นรสอร่อยในโลกนี้มากมายมหาศาลว่ามันมีความสุขขนาดไหนเธอต้องอย่าลืมมองเห็นโทษที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเธอได้ว่าโทษในชีวิตของเธอมันหนักหนาสาหัสขนาดไหนเพื่ออะไรเมื่อวันหนึ่งเธอเห็นโทษเหล่านั้นเธอจะได้มีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้นไม่ย้อนกลับไปรับโทษรับภัยจากอันตรายร้ายแรงจากภัยพิบัติต่างๆนานาที่เธอไปสร้างเหตุแห่งความทุกข์ด้วยตัวเธอเองถ้าเราสามารถเรียนรู้จาก3อย่างนี้ได้คือความสุขเรียนรู้โทษที่เกิดขึ้นและมีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้น3อย่างนี้ถ้าเราเรียนรู้ได้เราจะไม่หวนกลับลงสู่ที่ต่ำเราจะไม่ล้มเหลวซ้ำถ้าวันนี้ที่วันหนึ่งที่อาจารย์เคยล้มเหลวในอดีตจากการเป็นบุคคลล้มละลายถ้าอาจารย์ไม่เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้แล้วไม่มองเห็นโทษจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรวยเร็วอยากมีบ้านอยากมีรถจนเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังไปหมดเพราะอยากสำเร็จให้เร็วจนลืมดูตัวเองไปว่าตัวเองไม่อยู่ในฐานะที่จะสามารถใช้หนี้ใช้สินเหล่านี้ได้มากขนาดนั้นตัวเองไม่สามารถหาเงินหาทองไม่ได้เตรียมรับมือไว้ว่าถ้าวันหนึ่งเราตกงานล่ะถ้าวันหนึ่งเราป่วยไข้ทำงานไม่ไหวล่ะแล้วหนี้สินที่สร้างเอาไว้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันนี้เราบอกว่าเราหางานได้เยอะแต่วันหนึ่งเราเกิดล้มมาแล้วงานไม่มี
คนหลายคนคิดว่าตัวเองจะมีเงินไปตลอดแต่วันหนึ่งเจอโควิดเข้ามาล้มละลายล่มจมประสบความล้มเหลวหาเงินหาทองไม่ได้หมดงานสุดท้ายนี่ที่สร้างไว้ที่ตัวเองคิดว่ายังไงก็มีจ่ายเป็นยังไงอันนี้จังไม่เที่ยงแปรปรวนเปลี่ยนแปลงถึงแก่ความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจสุดท้ายแล้วในวันนั้นอาจารย์มองเห็นโทษจากความอยากของตัวเองในการสร้างหนี้ในวันที่อาจารย์เป็นบุคคลล้มละลายอาจารย์ปฏิบัติธรรมเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้าอาจารย์เลยภาวนาแล้วประกาศกับตัวเองชัดเจนเพราะเราเห็นโทษของการเป็นหนี้ก่อจากนี้เป็นต้นไปกูจะไม่เป็นหนี้อีกไม่มีกูจะไม่ซื้ออยากได้แค่ไหนกูก็จะไม่เอาต้องเป็นเงินสดเท่านั้นประกาศกับตนเองเพราะไม่งั้นเรามองไม่เห็นโทษชัดเจนไม่งั้นสุดท้ายแล้วเราจะหวนกลับสู่ที่ต่ำจะกลับไปเป็นหนี้แล้วจะวนลูปเดิมสุดท้ายก็เป็นหนี้ซ้ำๆบางคนชีวิตหนึ่งตัดบัตรเครดิตทิ้งกูไม่เอาอีกแล้วผ่านไป 3-4 เดือนกูกลับมาทำบัตรเครดิตจากเคยมี2ตอนนี้กูมี5เลยหนักกว่าเดิมอันนี้เรียกว่ามองไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยสุดท้ายกลับมาทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์เหมือนเดิมอุตส่าห์สบายใจได้ตั้ง2 เดือนหมดหนี้หมดสินกลับไปสร้างใหม่เพราะความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเองไม่มีที่สุดพระพุทธเจ้าจึงบอกไงว่าตัณหามันไม่มีคำว่าอิ่มท้องถ้าเราละตัวนี้ไม่ได้มันก็จะทุกข์ไปจนตายถึงทุกข์เจียนตายอาจารย์คะที่อาจารย์พูดมาคือแบบเข้าใจเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่เราเห็นสังคมรอบข้างนะไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนแค่ไหนมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ถ้าประมาทถามณวันนี้ค่ะอาจารย์ด้วยความที่อาจารย์เนี่ยถือศีล 8ใช่ไหมคะแต่อาจารย์ยังคงต้องทำงานยังมีการไลฟ์สนทนาธรรมต่างๆการทำงานของอาจารย์การใช้ชีวิตของอาจารย์มันสร้างแรงกดดันให้กับคนที่ถือศีล 8อย่างอาจารย์ไหมคะไม่นะมันสร้างแรงกดดันยังไงล่ะศีล 8ก็ยังเป็นคฤหัสถ์แต่แค่ประพฤติศีลที่มันเพิ่มขึ้นกว่าปกติแค่นั้นเองทำมากกว่าปกติทำให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อเอื้อต่อการปฏิบัติของตัวเราให้ยิ่งขึ้นไปเพราะนั้นสุดท้ายแล้วการขายของก็ไม่ได้เป็นแรงกดดันหรือไม่ได้เป็นแรงกระเพื่อมหรือทำให้อาจารย์เครียดคัดอะไรไม่มีเพราะการหาเลี้ยงชีพเป็นหนึ่งในสัมมาอาชีวะเป็นหนึ่งในอริยมรรคมีองค์8ไม่ว่าใครก็ต้องมีอาชีพพระมีอาชีพไหมอาชีพคือการบิณฑบาตเพื่อหาเลี้ยงชีวิตของตนนั่นแหละเรียกว่าอาชีพแห่งพระถ้าเราไม่ทำมาหาเลี้ยงชีพตนเองสินั่นแหละเรียกว่ามรรคมีองค์8ไม่เต็มรอบสมบูรณ์บริบูรณ์สัมมาอาชีพจึงเป็นหนึ่งในมรรคมีองค์8ถ้าไม่มีสัมมาอาชีพเลี้ยงชีพชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสุดท้ายแล้วตัวคนนั้นก็จะไม่สามารถเข้าถึงธรรมหรือไม่สามารถบรรลุธรรมได้เพราะฉะนั้นการขายของอาจารย์ทำสัมมาอาชีพอาจารย์ชอบฉนชอบโกงใครไหมของอาจารย์มีคุณภาพจริงอาจารย์ก็พูดไปตามเนื้อผ้าเผ็ดถ้าเผ็ดอาจารย์ทำน้ำพริกเผ็ดน้อยกว่าลงนมกว่านี้ไม่ได้หรอมึงแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกก็เรื่องของมึงทำไมอาจารย์ถึงซื่อตรงใช่เราซื่อตรงเพราะเราจะบอกว่าทำเผ็ดน้อยกว่านี้ได้ไหมเอาไว้เดี๋ยวจะดูกูไม่คิดจะดูด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเอาไว้รอถ้าจะทำน้ำพริกตัวใหม่ออกมาก็ค่อยว่ากันแต่ตัวนี้ยังเป็นอย่างนี้สิ่งที่อาจารย์ขายทุกอย่างอาจารย์จะไม่โกหกไม่ซ่อนเลนไม่ปิดบังเราจะเปิดเผยทุกอย่างในที่แจ้งเพื่ออะไรเพราะเราโกหกไม่ได้เรารักษาอยู่ในอุโบสถของเรารักษาอยู่ในศีลพรตของเราดังนั้นสิ่งที่เราทำเราต้องทำอย่างซื่อตรงและตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นการทำอาชีพอย่างสัตย์สุจริตควรจะผงาดยืดอกด้วยซ้ำไปในการทำสัมมาอาชีพอาจารย์ไม่เปิดรับบริจาคอาจารย์ไม่รับเงินบริจาคจากใครอาจารย์เอาเงินให้100,000นะเผื่ออาจารย์จะไม่ใช้จ่ายอะไรกูไม่เอาอยากจ่ายอยากได้อยากให้ใช่ไหมซื้อน้ำพริกกูอันนี้ก็ชัดเจนว่าแบบว่าอุดหนุนในสิ่งที่เราทำแบบใช่เพราะอาจารย์ทำอาชีพไม่งั้นสุดท้ายมันจะมาหักคออาจารย์ถ้าอาจารย์รับเงินแบบนี้เกรงใจไหมเกรงใจสุดท้ายอาจารย์จะด่ามาในฐานะลูกศิษย์อาจารย์ก็ด่าไม่ได้โอ้โหมึงบริจาคกูมาซะเยอะเลยกูก็ไม่กล้าด่าทำผิดทำชั่วกูก็อาบไม่กล้าพูดก็สุดท้ายก็ต้องเงียบปากดังนั้นอาจารย์จะบอกว่าใครจะซื้อมากซื้อน้อยจะเป็นลูกค้า VIP ส่วนลูกค้า VIP จ้ะแต่ลูกศิษย์ส่วนลูกศิษย์แต่ถ้าเขาจ่ายเงินเราอ่ะมันไม่มีคำว่าลูกค้าเลยมันคือการต่างตอบแทนใช่มันคือให้เราคือจบเลยเราไม่อยู่ในสถานะอื่นได้เลยเป็นอาจารย์แต่มันให้เงินเรามันปิดปากเราทันทีแต่ถ้าเราเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์บริบทนี้ไม่เกี่ยวแต่ขายของลูกค้ากับคนขายอันนี้อีกบริบทหนึ่งลูกค้าคนขายกูไม่ด่ามึงเวลามึงซื้อกูยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เวลามึงเป็นลูกศิษย์กูเมื่อไหร่กูด่ามึงฉ่ำถ้ามึงทำชั่วทำเร็วทำกิเลสตัณหาตาตัวตนไม้เห็นต่อหน้าเพราะฉะนั้นทุกคนจึงเสมอภาคกันแต่ในบริบทของการค้าการขายเสมอภาคไม่ได้เพราะมันต้องเลือกคนที่ซื้อมากมีกำลังซื้อมาก่อนเพราะนั่นคือธุรกิจแต่ถ้าเรื่องของอัดของทำเราต้องแยกออกจากกันนะเวลาอาจารย์ขายของอาจารย์จึงแยกโหมดออกต่างหากเวลาอาจารย์สอนธรรมะอาจารย์ก็แยกโหมดออกต่างหากและช่วงเวลาในการขายของอาจารย์ก็มีเวลาชัดเจนอย่างอาจารย์สอนธรรมะอาจารย์สอนเที่ยงถึงบ่าย3นี่คือเวลาสอนธรรมะอาจารย์จะไม่ขายของเวลา5 โมงถึง3 ทุ่มอาจารย์จะขายของนี่คือช่วงเวลาที่อาจารย์ขายไปจนกว่าจะได้เป้าหมายของตนเองเพราะฉะนั้นไม่เครียดคัดอะไรหลายคนก็มาบูลลี่อาจารย์มึงขายรวยแล้วมึงไม่ต้องไปบวชแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็กูรวยจริงเรียกกูว่าเสียนะจ๊ะเรียกกูว่าเสียเบียร์ไม่ต้องเรียกอาจารย์แล้วเรียกกูเสียเลยว่ากูรวยจริงอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อเราทำงานสัตย์สุจริตคนเราปรารถนาความรวยเมื่อหาเงินเราปรารถนาความรวยไหมปรารถนา
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการปรารถนาความรวยเป็นเรื่องผิดไหมไม่ผิดแต่ถ้าวันหนึ่งความรวยนั้นทำให้เรามีความทุกข์ใจรับผลจากการกระทำของมันด้วยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะมีหรือไม่มีจะจนหรือจะรวยสุดท้ายแล้วเราต้องรับผลจากการกระทำของตัวเราเองทั้งสิ้นค่ะอาจารย์คะอย่างความเป็นผู้หญิงนะคะเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนที่แบบพอเริ่มแตะ3วัย3หรือเลข4อย่างเงี้ยแล้วถ้ายังเป็นโสดอยู่มันจะมีคำหนึ่งที่แบบหลายคนเนาะอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันเจ็บจี๊ดถ้ามีคนถามอาจารย์ว่าแบบนี่อาจารย์เขาหาว่าหนูขึ้นคานอาจารย์แนะนำเขาตอบว่ายังไงดีคะขึ้นคานยังไงนะขึ้นคานไม่มีใครเอาในมุมของผู้หญิงตอนอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยใช่ค่ะควรจะตอบยังไงคะแบบเผื่อใครที่ได้ดูอยู่สาวๆที่ได้ดูก็ไม่ต้องสารแหน่แก่ก็แก่ที่กูจะแก่ที่หน้ากูแก่ที่ตัวกูไม่ได้แก่ที่มึงจ้ามึงน่ะมีหรือยังถ้ามีแล้วมีไม่ดีไม่ต้องมีกูยอมอยู่เป็นโสดดีกว่ากูขออยู่บนคานแบบมีความสุขดีกว่าอยู่ใต้คานแล้วมีความทุกข์แบบมึงกูไม่เอาหรอกเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็กลับมาดูตัวเราเองเราอยู่เป็นคานเราอยู่เป็นโสด30ยังแจ๋วว่าเรายังแจ๋วอยู่เลยอ่ะที่สำคัญคือปากกูนี่แจ๋วมากด้วยประเด็นคำถามคือเราแจ๋วแหววขนาดเนี้ยเรามีความสุขเรามีเงินมีทองต่อสนองต่อความต้องการเราไม่ต้องไปมีความทุกข์ในขณะที่เรานั่งดูเพื่อนเราไม่โสดโดนสอยไปตั้งแต่อายุ20อย่างเงี้ยพรหมจรรย์เยื่อพรหมจารีขาดไปตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ในขณะที่เรายังรักษาความบริสุทธิ์แต่ความเป็นจริงไม่อยู่แล้วนะของเราเองก็ไม่อยู่แล้วแต่แค่ไม่มีเป็นตัวเป็นตนเท่านั้นเองแต่สุดท้ายแล้วคำถามคือเรายังมีความสุขดีกว่าเขาไหมเราเห็นเขาทะเลาะกับผัวสุดท้ายวิ่งมาหาเราอีกแล้วในฐานะเราคนโสดแต่มึงก็ปรึกษากูตลอดเลยเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องผัวเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องลูกเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องเงินดูแลครอบครัวไม่ได้เดี๋ยวทะเลาะกันอีกแล้วผัวมีกิ๊กปัญหาเยอะแยะแต่เรานั่งกับกูไม่มีปัญหาเลยว่ะอย่างเดียวที่กูมีคือกูเหงากูงี่แค่นั้นเองที่เรามีอ่ะแต่สุดท้ายแล้วคำถามคือเรามีความสุขดีไหมก็มีความสุขใช้เงินโอเคไหมโอเคแบ่งปันให้ใครใช้เงินไหมเราใช้คนเดียวไม่ต้องแบ่งปันให้ใครแล้วกินอิ่มนอนหลับไหมสุขสบายดีแค่อะไรเหงาเราแก้ได้ด้วยการอะไรเราก็ไปเที่ยวเล่นไปเดินอะไรโทรคุยกับเพื่อนอะไรเราสามารถทำได้แต่เหงาแค่เนี้ยดีกว่าต้องไปทุกข์ถึงตายหรือทุกข์เทียนตายจากการอะไรสามีนอกใจภรรยาหักหลังลูกไม่มีเงินจะเรียนนู่นเรียนนั่นขออะไรให้แล้วเราให้ไม่ได้แล้วก็จะมานั่งโทษตัวเองว่าเรามีลูกเมื่อไม่พร้อมเลยอะไรเลยลูกอกตัญญูเรารับวิบากกรรมเหล่านั้นไหวเหรอเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วโสดแล้วเหงายังดีกว่ามีแล้วมันเกิดความปัญหาวุ่นวายเต็มครอบครัวไปหมดเต็มหัวกระบาลไปหมดอาจารย์ถามอาจารย์พูดง่ายๆนะคนที่มีสามีภรรยาทำไมมันเพลมันแก่มันกระเซาะกระเซิงมันผิวก้านมันดำเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองมันเอาเวลาไปดูแลผัวไปดูแลลูกไปดูแลภรรยาไปดูแลกิจการงานหน้าที่จนลืมดูแลตนเองเพราะอะไรมันปล่อยปละละเลยบวกกับความเครียดคัดบวกความทุกข์ที่เกิดขึ้นแต่ทำไมคนโสดถึงสวยเอาใครอยากจะแตะต้องอะไรก็แตะต้องไม่ได้เพราะเราไม่อยากจะมีทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าความเครียดมันแตกกันสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ว่าเราไปกดดันกับเรื่องอะไรคนโสดไม่ต้องกดดันกับเรื่องอะไรแต่คนไม่โสดกดดันทุกๆเรื่องรอบข้างตัวเองเต็มไปหมดมันเลยปล่อยปละละเลยตัวเองเพราะอะไรมันเอาเวลามาจัดการกับความทุกข์แต่สุดท้ายมันก็จัดการไม่ได้มันก็เลยยิ่งปล่อยปละละเลยตัวเองแต่คนโสดเนี่ยมันมีเวลาในการดูแลตัวเองมันมีเวลาในการเยียวยาตัวเองตลอดเวลาเหงาเพราะมันไม่มีไงเมื่อมันไม่มีมันก็พยายามทำให้ตัวเองดูสวยดูแพงเพื่อให้คนอื่นมาชอบแต่ถึงเวลามันจะเอาไหมมันก็ไม่เอามันบ่นโสดแต่ใครเข้ามามันเอาไหมไม่เอาเพราะอะไรบางทีเขาก็มองเห็นโทษนะแต่บางทีมันก็เหงาไปอย่างนั้นเองบางทีมันก็บ่นไปอย่างนั้นเองแต่สุดท้ายให้เอาไหมก็ไม่อยากเอาอยู่ดีเพราะฉะนั้นอยู่แบบนี้ดีแล้วโอ้อาจารย์ทำให้คำว่าขึ้นคานดูเป็นบวกมากดูว่าฟังแล้วแบบดูมีบุญเหลือเกินใช่มันมีบุญจริงๆนะมันมีบุญค่ะอาจารย์คะแต่ถ้าสมมติบางคนเนี่ยนะคะมีบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาก็อยู่คนเดียวได้แต่มันจะมีคำหนึ่งที่เป็นประโยคที่มันค่อนข้างจะแบบเฮ้ยบางคนก็จะกังวลว่าอ้าวไม่มีลูกไม่มีผัวแก่ไปใครจะดูแลเอาอะไรมาบ้านเจ้ามันจะดูแลทุกวันนี้มันแทบจะเอาตีนเขี่ยพ่อเขี่ยแม่มาด้วยซ้ำถูกต้องป่ะบางทีข้าวเนี่ยมันก็ป้อนทางปากบางทีข้าวกระเด็นอยู่บนหัวอย่างเงี้ยเราเคยเห็นไหมดูแลพ่อแม่ไม่ได้มีคุณงามความดีในการดูแลบางทีถ้าเป็นพ่อแม่ที่ดีดูแลลูกดีก็อาจจะรอดแต่เรานั่นใจได้ไงว่าเราจะเป็นพ่อแม่ที่ดีในการที่จะทำให้ลูกกตัญญูกับเรามีลูกก็ไม่ได้หมายความว่าจะลูกเนี่ยจะกลับมาดูแลเรามีผัวก็ไม่ได้หมายว่าระหว่างทางมันจะอยู่กับเราไปจนแก่ตายมันอาจจะไปแยกอยู่ที่ไหนก็ได้มันอาจจะเลิกกับเราระหว่างทางก็ได้บางทียังไม่แก่แต่งงานกัน2 ปีมันเยอะกับเราแล้วก็มีแล้วทำไมเราถึงคิดว่าการที่เราจะมีสามีหรือมีลูกหรือมีภรรยาหรือมีลูกทำไมต้องคิดว่าเขาต้องมาดูแลเราทำไมเราไม่คิดว่าเราต้องดูแลเขาหรือทำไมเราไม่คิดว่าเราต้องดูแลตัวเองวิธีการเดียวที่จะปลอดภัยที่สุดคือดูแลตัวเองเก็บเงินให้เยอะที่สุดมีเงินให้มากที่สุดแล้วเอาเงินนั่นแหละไปจ้างคนมาดูแลเราเวลามีเงินนะใครก็เข้าหาเวลามีเงินจ่ายเงินไปใครก็อยากจะดูแลแล้วมันจะดูแลเราอย่างดีด้วยซ้ำแต่เราไม่มีอะไรให้มันเลยแล้วมันมาดูแลเรานะมันไม่มีทางดูแลเราดีหรอกเวลาที่วันหนึ่งนะคนอยู่กันมานานๆนะมันอยู่กัน20-30 ปีอย่างเงี้ยมันเก็บกดไหม
สามีเคยนอกใจ อ่า มันเคยด่าเรา มันเคยเกลียดเรา มันเคย30-40 ปีสันดานมันออกหมดแล้ว อ่า วันหนึ่งที่มันมีโอกาสในการดูแลเรา วันนั้นแหละโอกาสที่มันจะซ้ำเรา วันนั้นเลย คิดว่าจะดูแลสุดท้ายก็แอบใส่ยาด้วยเลย ถึงเวลาไม่ดูแลเราดีหรอก จะมีสักกี่คนที่เมื่อเราป่วยติดเตียง หรือแก่เฒ่าไปแล้วเขาจะมาดูแลเราอย่างจริงจังทั้งที่เราไม่เคยดูแลเขาจริงจังด้วยซ้ำทั้งที่เราก็ดูแลเขาแบบด่าคำเช้าชามเย็นชาม สุดท้ายแล้วมันจะแก้ไขได้ วิธีการดีที่สุดคือดูแลตนเองพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้เราพึ่งตนพึ่งธรรมอย่าไปพึ่งคนอื่น คนหลายคนถามอาจารย์ว่าทำไมไม่มีลูกใครจะดูแลกูไม่จำเป็นต้องให้ใครมาดูแลกูใส่ผ้าอ้อมเองได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าป่วยติดเตียงในที่สุดกูมีตังค์เก็บตังค์ไว้เรียบร้อยแล้วสำรองไว้ทุกอย่างถึงเวลาเอาเงินจ่ายทุกอย่างจบ ถ้ามันจ่ายแล้วหมดก็ตายไปแค่นั้นเองสุดท้ายเราทุกคนจะเดินสู่ความตายด้วยกันทั้งสิ้นดูแลดีแค่ไหนตายไหมตายดูแลไม่ดีตายไหมก็ตายจะดีหรือไม่ดีก็ตายทั้งนั้นสุดท้ายปลายทางมันเดินสู่ความตายด้วยกันทั้งสิ้นแล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นทำไมว่าต้องมีใครมาดูแลนั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเราจงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่เพราะมันพึ่งไม่ได้เราจะพึ่งสามีจะพึ่งลูกจะพึ่งภรรยาไม่มีทางพึ่งได้เขาอาจจะตายก่อนเราก็ได้เราหวังว่าถ้าวันนี้เรามีลูกปรากฏว่าลูกจะดูแลเราลูกศิษย์อาจารย์หลายคนลูกตายอ้าวแล้วใครจะดูแลสามียังมีอยู่ปรากฏสามีเพิ่งตายหมาดๆเลยลูกตาย5 ปีสามีตายอาจารย์เพิ่งไปงานศพมาเมื่อ2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาตายอีกแล้วใครจะดูแลหาใครดูแลไม่ได้แล้วสุดท้ายต้องกลับมาดูแลตัวเองไหมดูแลตัวเองดังนั้นอย่าคิดแต่ว่าเขาจะดูแลเราต้องคิดเสมอว่าอันนี้จังไม่เที่ยงแปรปรวนตลอดเวลาเขาอาจจะเดินจากชีวิตเราไปเมื่อไหร่ก็ได้เขาอาจจะตายจากชีวิตเราไปเมื่อไหร่ก็ได้ทำไมเราถึงมั่นใจล่ะคนที่มั่นใจแบบนี้คนนี้แหละคือคนที่จัดการความทุกข์ในชีวิตตัวเองไม่เป็นเมื่อวันหนึ่งถึงสถานการณ์จริงๆปะทะเข้ากับชีวิตตัวเองก็ถึงแก่การสตันสุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้ช็อกซินิมาก็เบอร์ก็ไปเลยสุดท้ายตัวเองก็ยิ่งซ้ำเติมตัวเองยิ่งล่มจมล้มเหลวสุดท้ายเป็นไงอยากตายซึมเศร้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่ออยากทำลายชีวิตตัวเองให้จบไปเพราะรู้สึกว่ามันไม่มีใครอยู่กับเราแล้วเราไม่มีค่าไม่มีประโยชน์แล้วไม่มีใครดูแลกับเราแล้วไม่มีใครเข้าใจเราแล้วงั้นเรามีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมตายดีกว่าสุดท้ายก็ถึงแก่การทำลายชีวิตตนเองซ้ำเติมตัวเองหนักกว่าเดิมในทุกนั้นค่ะโอ้โหแบบจริงเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าสุดท้ายเราฝากชีวิตไว้ที่ใครไม่ได้นะคะมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่อาจารย์คะแต่มันก็มีแบบบางคนเขาก็จะมองว่าถ้าเกิดคนคิดว่าจะโสดไปตลอดไม่มีครอบครัวไม่มีลูกอ้าวแล้วประเทศชาติล่ะมันจะแบบพัฒนายังไงมันมีถึงขนาดที่มองว่าคนที่ไม่มีลูกคนที่ไม่เป็นโสดเนี่ยค่ะไม่ยอมมีลูกเนี่ยเหมือนคนที่เห็นแก่ตัวเพราะว่าไม่ผลิตบุคลากรขึ้นมาให้แบบมาพัฒนาประเทศชาติก่อนให้ประเทศเจริญเอามึงตัวเองให้รอดก่อน ผลิตลูกเป็น 7-8 คน10 คนแต่มึงไม่มีปัญญาเลี้ยงกลายไปเป็นภาระของประเทศชาติอีกไปเป็นเด็กจรจัดไปเป็นเด็กกำพร้าไปเป็นเด็กอะไรที่ไปเป็นปัญหาของสังคมไปเป็นเด็กติดยาไปเป็นเด็กแว้นเพราะพ่อแม่ไม่มีเวลาดูลูกเขาถึงมีคำที่บอกว่ามีลูกเมื่อพร้อมอาจารย์ว่าคำนี้ไม่ได้เกินจริงเลยไม่พร้อมอย่ามีอาจารย์เนี่ยให้ลูกศิษย์ตัวเองมีลูกได้เนี่ยจะต้องพร้อมขนาดไหนสติปัญญาพร้อมไหมคุณธรรมจริยธรรมตัวเองมีหรือยังวันหนึ่งที่มีลูกตัวเองต้องสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อเป็นแบบอย่างแก่ลูกได้นะทุกวันนี้มึงเป็นแบบอย่างแก่ตัวเองได้แล้วหรือยังเป็นแบบอย่างให้กับตัวเองยังเป็นไม่ได้แล้วมึงจะเป็นแบบอย่างให้กับลูกนี่นะสุดท้ายแล้วลูกเราที่เรามีแบบอย่างแก่เราแบบเราที่เป็นอีลุยฉุยแฉะแบบเนี้ยสุดท้ายลูกเราก็จะอีลุยฉุยแฉะแบบเราเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์ชะตากรรมหรือชะตากรรมชีวิตของใครได้เราไม่สามารถจะไปเอื้อมหน่วยกับประเทศบ้านเมืองได้ถ้าเราทำตัวเองดีประเทศชาติเมืองได้ผลประโยชน์ด้วยไหมถ้าเราทำตัวเองให้มีเงินมีทองเศรษฐกิจตัวเองดีเศรษฐกิจประเทศจะดีด้วยไหมย่อมดีด้วยเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งไปมหาภาคเอาจุลภาคตัวเองให้เรียบร้อยก่อนตัวเองยังมีเป็นหนี้เป็นสินบัตรเครดิตเป็นเพิ่มหนี้ครัวเรือนให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอยู่เลยแต่ตัวเองบอกว่าต้องมีลูกนะเราไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่คนที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จต้องเห็นแก่ตัวก่อนไหมเอาให้ตัวเองให้รอดถูกต้องดังนั้นจะบอกว่าเห็นแก่ตัวไม่ได้ทุกคนต้องเห็นแก่ตัวถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวแล้วเราจะช่วยเหลือใครได้อาจารย์ถามว่าก่อนจะช่วยเหลือคนน้ำท่วมเอาของไปบริจาคเราต้องมีอะไรก่อนเรามีเงินตัวเราต้องแล้วคำถามคือเราทำงานไม่ได้ไม่มีเงินอีลุยฉุยแฉใช้ชีวิตไม่มีระเบียบวินัยไม่มีเงินเราจะสามารถบริจาคให้เขาได้ไหมไม่ได้ดังนั้นต้องดูแลตัวเองก่อนนะอยากบริจาคเยอะๆอยากบริจาคข้าวสารอยากทำได้แบบคนดังที่เขาบริจาคแล้วเราเห็นแล้วอยากบริจาคเราต้องทำให้เราดังแบบเขาไหมเราต้องทำให้เรารวยแบบเขาไหมเราต้องทำให้เรามีพื้นฐานแบบเขาไหมเมื่อเรามีพื้นฐานแบบเขาแล้วเราจึงสามารถส่งต่อคุณงามความดีเหล่านั้นส่งต่อเงินทองเหล่านั้นแบ่งปันคนอื่นได้อาจารย์เคยปรารถนามาตลอดชีวิตว่าเวลาเราเห็นคนรวยทำบุญล่ะเฮ้ยเราอยากทำบุญแบบเขาเราทำบุญเต็มที่ได้20 บาทหนักสุด100แต่เราไม่เคยมีปัญญาทำบุญได้ถึงพันถึงหมื่นถึงแสนเป็นเจ้าภาพกฐินเป็นเจ้าภาพอะไรจนวันนึงเรามาทำเราก็รักษาสร้างเหตุไปจนวันนึงเราสามารถมาถึงจุดที่เราทำได้เราทำบุญจนถึงหลักล้านได้ด้วยซ้ำไป
เราทำได้เพราะอะไรอ๋อเพราะเรายังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองแล้ว เมื่อเรายังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองแล้ว เราถึงจะยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่บุคคลอื่นได้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าเราปรารถนาดีกับตนเองต้องทำที่ใครก็ต้องทำที่ตัวเองถ้าเราปรารถนาดีกับคนอื่นต้องทำที่ใครก็ต้องกลับมาทำที่ตนเองก่อนถ้าเราปรารถนาดีกับเขาแต่ตัวเราเองไม่ดีช่วยใครได้ไหมไม่ได้ไม่ช่วยตัวเองให้รอดก่อนช่วยเขาได้ไหมไม่ได้ในเครื่องบินเวลาขึ้นเครื่องบินเวลาแอร์กับสจ๊วตเขาจะแนะนำการให้ออกซิเจนใช่ไหมถ้าชั้นบรรยากาศมันผิดปกติสารออกซิเจนดีดลงมาเนี่ยต้องใส่ให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยใส่ให้ลูกเพราะฉะนั้นสุดท้ายตัวเองตายไปใส่ให้ลูกอยู่แล้วลูกจะดูแลตัวเองยังไงทีเนี้ยใครจะพาลูกมึงลงจากเครื่องทีเนี้ยไม่มีคนดูแลเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องดูแลตัวเองให้ถึงพร้อมก่อนเราจึงมีลูกแล้วเราจึงจะดูแลลูกอย่างดีได้ไม่มีเงินแล้วจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกคนจนอยากมีลูกเต็มไปหมดมีที 7-8 คนแต่เอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกลูกจึงไม่มีคุณภาพดังนั้นก่อนจะเห็นแก่ประเทศชาติจงเห็นแก่ตนเองก่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนที่จะไประดับใหญ่แบบนั้นแล้วอาจารย์คะครอบครัวในอุดมคติเหมือนที่เราอาจจะเคยได้ยินมาว่าครอบครัวต้องมีพ่อแม่ลูกและอย่างเงี้ยคนที่ไม่ได้มีครอบครัวในความหมายแบบพ่อแม่ลูกที่เป็นครอบครัวแบบดั้งเดิมแบบนั้นนะคะจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิตไหมที่เขาไม่สามารถทำในแบบอุดมคติที่ดั้งเดิมที่เขาวางแสดงว่าอาจารย์เป็นคนล้มเหลวในการใช้ชีวิต ไม่ใช่ เพราะอาจารย์ไม่มีครอบครัวอาจารย์ไม่มีอะไรเลยแต่จะมีตังค์อย่างนี้เรียกสำเร็จได้ไหมได้แล้วคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศคือคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีตังค์มีตังค์คนรวยกับคนจนมีใครมากกว่ากันใครอยู่ปลายพีระมิดคนรวยถ้าเขารวยแต่เขาไม่มีครอบครัวเรียกว่าสำเร็จไหมก็เรียกว่าสำเร็จเพราะฉะนั้นความสำเร็จของเรามันอยู่ที่อะไรต้องมีบ้านมีรถมีสามีภรรยามีบุตรธิดามีญาติสารหิตวิ่งกันเต็มบ้านแต่ในขณะที่อาจารย์นั่งอยู่บ้านเหมือนกันหลังใหญ่เท่ากันแต่อาจารย์อยู่คนเดียวแต่อาจารย์มีความสุขคำถามคือเศรษฐกิจประเทศไปได้ไหมล่ะไปได้อาจารย์จ่ายภาษีไหมจ่ายแล้วจ่ายเยอะเท่ากับบ้านที่มีครอบครัวเยอะไหมมีเผลอๆจ่ายมากกว่าเพราะอะไรอาจารย์ไม่มีสิทธิ์ลดหย่อนอะไรเลยไม่ลดหย่อนไม่ได้แต่พวกนั้นมีสิทธิ์ลดหย่อนเยอะเลยอาจารย์จ่ายภาษีมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วจะเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จได้ยังไงคนที่ประสบความสำเร็จมันวัดจากที่อะไรวัดจากความสุขในการใช้ชีวิตใครมีความสุขมากกว่าแม้คนนั้นจะมีเงินติดตังกันในกระเป๋าแค่20 บาทแต่เขามีความสุขพอใจในปัจจุบันขณะของเขาในขณะนั้นนั่นแหละเรียกว่าประสบความสำเร็จเพราะเรามีบ้านมีรถกันเพื่ออะไรความสุขเรามีสามีภรรยาบุตรธิดาเพื่ออะไรความสุขเราขวนขวายในการทำเงินทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อความสุขเราอยากพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงการไม่มีเงินกินข้าวทุกข์ไหมการไม่มีเงินจ่ายของที่อยากได้ทุกข์ไหมทุกข์แต่สุดท้ายแล้วความทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพราะเราพยายามจะตอบสนองต่อความต้องการแต่มันตอบสนองไม่ได้แต่ถ้าเราตอบสนองต่อทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเรียกว่าความสุขเกิดขึ้นดังนั้นเราขวนขวายทุกอย่างในการใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองต่อความสุขถ้าเราตอบสนองต่อความสุขได้นั่นแหละคือความสำเร็จในชีวิตเพราะฉะนั้นความสำเร็จในชีวิตของเราแต่ละคนวัดจากความสุขของแต่ละคนถ้าเราบอกว่าไอ้คนนั้นจนมากเลยได้เงินเดือน10,000แต่อาจารย์ได้เงินเดือนสมมุติเดือนละล้านไอ้นั่น10,000สุดท้ายแล้วใครมีความสุขกันวัดไม่ได้อาจารย์มีล้านหนึ่งแต่อาจารย์อาจจะไม่สุขเท่ากับคนมีเงินแค่10,000ก็ได้เพราะมันอยู่ที่ใครยอมรับปัจจุบันขณะของตัวเองอาจารย์มีล้านก็บอกกูไม่พอกูต้องมี100 ล้านกูต้องมี1,000 ล้านกูก็ขวนขวายเหนื่อยยากลำบากจะเป็นจะตายอดตาหลับขับตานอนเพื่อทำงานเพื่อตอบสนองสุดท้ายตายก่อนจะไปถึงเป้าหมายแต่คน10,000ฉันพอใจนี่คือเป้าหมายในชีวิตฉันมี10,000ฉันมีความสุขที่10,000ฉันมี20,000ฉันมีความสุขที่20,000ฉันพอใจกับปัจจุบันขณะที่มีที่เป็นโดยไม่อยากได้ว่าต้อง3 4 5 6ขวนขวายในสิ่งที่มีที่เป็นในปัจจุบันนั่นแหละคือความสำเร็จที่สุดในการใช้ชีวิตของเขาแล้วใครมีความสำเร็จแบบนี้เกิดขึ้นได้รู้จักพอประมาณในสิ่งที่ตัวเองมีรู้จักพอประมาณในสิ่งที่ตัวเองเป็นนั่นแหละคือความสุขและความสำเร็จที่เกิดขึ้นเฉพาะตนของตัวเขาเองค่ะชัดเจนค่ะความสุขความสำเร็จไม่ได้วัดที่การมีครอบครัวแบบดั้งเดิมพ่อแม่ลูกนะคะก็แต่ละคนก็จะมีไลฟ์สไตล์มีความสุขในแบบของตัวเองอาจารย์คะอย่างที่พูดมาเนี่ยคืออาจารย์สะท้อนให้เห็นเลยว่าเฮ้ยมีความสุขได้นะแม้จะเป็นโสดในพาร์ทของอาจารย์ค่ะมุมมองของอาจารย์มองว่าข้อดีของการเป็นคนโสดคืออะไรคะมันไม่มีความกังวลคนมีภาระมากย่อมมีความกังวลมากอาจจะถามว่าถ้าเรามีรถ10 คันเรากังวล10 คันเลยไหมก็ต้องกังวลทั้ง10 คันกลัวว่ามันจะมาขโมยไหมก็ต้องป้องกันทั้ง10 คันมีรถคันเดียวกังวลกี่คันกังวลคันเดียวไม่มีเลยกังวลอะไรไหมไม่กังวลถ้ามีสามี1 คนกังวลสามีกี่คนคนเดียวกังวลมากไหมก็มากแต่ถ้าไม่มีสามีกังวลเพราะสามีได้ไหมไม่มี
แสดงว่าถ้าเรามีสิ่งใดมากเท่าไหร่เราย่อมกังวลเพราะสิ่งนั้นมากขึ้นเท่านั้นไม่อยากมีความกังวลอะไรในชีวิตไม่อยากคิดถึงอะไรเลยไม่อยากมีความทุกข์เพราะอะไรเลยไม่ต้องมีอะไรเลยแต่ในบริบทนี้อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าห้ามมีบ้านห้ามมีรถห้ามมีสามีภรรยาบุตรธิดายาสรหิตไม่ใช่แต่ห้ามไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรามีได้แต่อย่ายึดเมื่อมันจะสูญเสียไปปล่อยให้มันสูญเสียไปตามเหตุตามปัจจัยมีบ้านวันหนึ่งมันผุพังแต่เราบอกว่าห้ามพังนะต้องประคับประคองไว้ถ้าวันหนึ่งมันจะพังเรายอมรับมันได้ไหมยอมรับได้ถ้าเรามีตังค์ซ่อมแซมมันไปไม่มีตังค์ปล่อยวางไปตามเหตุตามปัจจัยมีตังค์เมื่อไหร่ก็ซ่อมแซมมันไปแต่ไม่ใช่ไปนั่งกวีกวาดกังวลกับมันไม่ได้นะห้ามพังอันนี้มันต้องอยู่อย่างนี้มันต้องอยู่ตลอดแสดงว่าเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเราลืมไปไหมว่าเรามีในสิ่งใดเกิดปรากฏเมื่อไหร่สิ่งนั้นย่อมเสื่อมปรากฏเมื่อนั้นอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นมาถ้ามีเราเกิดมาเราต้องตายไหมนั่นแหละเสื่อมแล้วเราเกิดมาเราแก่ไหมแก่นั่นแหละเรียกว่าความเสื่อมดังนั้นสิ่งใดในโลกนี้มีการเกิดปรากฏย่อมมีความเสื่อมปรากฏเสมอเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเอาอะไรมาเป็นของเรานั่นเรียกว่าเกิดปรากฏสำหรับเราแล้วนั่นแหละเราจะทุกข์เพราะมันหนึ่งอย่างแล้วเรายิ่งสร้างความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเยอะเท่าไหร่เรายิ่งทุกข์เรามีสามีเราสร้างความยึดมั่นถือมั่นในสามีหนึ่งเรามีภรรยาเราสร้างความยึดมั่นในภรรยาอีกหนึ่งเรามีลูกกี่คนก็สร้างความยึดมั่นถือมั่นในลูกไปถ้ามีลูกหนึ่งคนยึดมั่นคนเดียวมีลูก3คนยึดมั่น3คนเพราะฉะนั้นความทุกข์มันอยู่ที่ว่าเราก่อโกยเอาอะไรมาเป็นของเรามีเงินมากเนี่ยอย่าคิดว่าทุกข์น้อยกว่าชาวบ้านเขานะมีเงินมากนี่ยิ่งทุกข์มากกว่าชาวบ้านเขาแล้วยิ่งสร้างภาระปัญหามีหนี้บัตรเครดิต5 ใบโอ้โหว่าถูก5 ใบเลยใช่ก็ทุก5 ใบต้องจ่ายทุกหนี้ทุกอะไรแต่คนไม่มีหนี้เลยจะทุกข์เพราะอะไรได้ไม่มีพระเจ้าจึงสอนอริยสัจสี่เพื่อเป็นหนทางในการดับทุกข์ด้วยการดับอะไรดับสิ่งที่อย่าให้มีการเกิดปรากฏขึ้นมาได้เราเกิดเราจึงทุกข์เราไม่เกิดเราย่อมไม่ทุกข์ไม่มีเราย่อมไม่มีอะไรให้ทุกข์ได้เพราะมันไม่มีอะไรให้ทุกข์พระพุทธเจ้าจึงสอนวิธีการเดียวในการดับทุกข์ได้อย่างหมดสิ้นไม่มีเวียนตายเวียนเกิดไม่มีเวียนกลับมาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดใหม่ตั้งอยู่ดับไปอีกไม่มีด้วยการอย่าเกิดอีกเมื่อไม่มีการเกิดย่อมไม่มีความเสื่อมปรากฏตามมาย่อมไม่มีความทุกข์ร้อนในสิ่งนั้นเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะพระพุทธเจ้าจึงสอนวิธีการดับทุกข์ที่ดีที่สุดคืออย่าเกิดแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอดคล้องที่แบบทำให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตของคนโสดค่ะมีข้อไหนที่อาจารย์มองว่าเฮ้ยอันนี้เป็นประโยชน์กับคนโสดมากๆทุกอย่างเป็นประโยชน์กับคนโสดทั้งหมดธรรมะพระพุทธเจ้าแม้เพียงบทเดียวก็เป็นไปเพื่อความสุขของเธอตลอดการยาวนานคนโสดพอใจในธรรมะบทใดสามารถหยิบฉวยทุกธรรมะมาใช้ได้คนโสดมีพรหมวิหาร4ก็ได้คนโสดสามารถมีเมตตาต่อทุกคนได้ไหมผู้ชายเข้ามาจีบตอบปฏิเสธเขาอย่างเมตตาได้ไหมได้เห็นป่ะเราก็สามารถอยู่ได้หรือตอบรับความรักของเขาด้วยความเมตตาได้ไหมก็ได้กรุณาได้ไหมกรุณาคือการช่วยเหลือได้ไหมมีคนหนึ่งมาจีบเราแต่เราไม่ได้ชอบเขาแต่เราสามารถช่วยเหลือเขาในความยามที่เขายากลำบากได้ไหมได้เรียกว่าการกรุณาช่วยเหลือจุนเจือเขาดูแลเขาให้คำพูดดีๆกับเขาให้กำลังใจกับเขาช่วยเหลือในเรื่องเงินทองก็ได้ช่วยเหลือในเรื่องของการฮีลใจเขามีความเครียดมาปรึกษาเราก็แนะนำบอกกล่าวเขาสละเวลาของเราด้วยเรื่องการกรุณามุทิตาคอยให้กำลังใจเขาคอยให้ยินดีกับเขาในเวลาที่เขาประสบความสำเร็จแม้เขาจะบางทีเขาจะดูร้ายกาจกับเราแต่เราสามารถยินดีกับเขาได้ทุกเมื่อไม่ว่าใครจะร้ายกับเราแค่ไหนคนจะดูถูกข้อนแขวะเหยียดหยามเราว่ามึงแก่กระป่านนี้แล้วทำไมมึงไม่มีคู่ทีนึงแต่เราสามารถที่จะยินดีกับเขาได้ในวันหนึ่งเราไม่ซ้ำเติมเขาในวันที่เขาซ้ำเติมเราแต่เราเลือกที่จะยินดีกับเขาในวันที่เขาประสบความสำเร็จเรามีอุเบกขาไหมเมื่อเราทำทุกอย่างดีแล้วแต่เราสามารถวางอุเบกขาคือวางใจเป็นกลางในปัจจุบันขณะได้ด้วยการไม่ยินดีร้ายกับใครเราวางเมื่อเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วทำทุกอย่างอย่างดีแล้วไม่ต้องไปกวีกวาดกับอะไรไม่ต้องไปยินดียินร้ายไม่ต้องไปสุขด้วยไม่ต้องไปทุกข์ด้วยอยู่ตรงกลางเฉยๆเวลามีเรื่องดีเข้ามาไม่ต้องไปยินดีกับเรื่องดีเวลามีเรื่องชั่วเข้ามาไม่ต้องไปเสียใจกับเรื่องชั่วให้เราอยู่กับอะไรอยู่ตรงกลางในปัจจุบันขณะหรือเราจะเอาคุณธรรมอีกหลายอย่างมากมายการทำหน้าที่ของตนดีในปัจจุบันก็ได้หรือการมองว่าความรักเป็นทุกข์ในโลกก็ได้เรามองทุกอย่างได้หมดในพระเจ้าทรงสอนทุกอย่างแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะหยิบฉวยไปใช้ยังไงเพราะชีวิตคนโสดแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าอาจารย์จะบอกเอาบทนี้ไปแล้วทุกคนเอาไปใช้บทบางคนก็รู้สึกอึดอัดเฮ้ยไลฟ์สไตล์เราไม่ได้เข้ากับธรรมะบทนี้เพราะฉะนั้นธรรมะพุทธเจ้าแล้วแต่จำแนกพระองค์ทรงจำแนกธรรมมาเนี่ยเป็นของกลางของกลางคือหมายความว่าใครพอใจบทไหนหยิบฉวยเอาบทนั้นไปปฏิบัติตามบทนี้เฮ้ยปฏิบัติดีแล้วไปหยิบเอาบทอื่นมาเพิ่มเติมก็ได้หรือบทนี้ใช้แล้วไม่โอเคไปหยิบเอาบทอื่นมาหยิบฉวยมาใช้ในปัจจุบันเพิ่มเติมได้ทั้งหมดเลยมันแล้วแต่เราจะสร้างเหตุแบบไหนค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์คนโสดที่กำลังค้นหาเขาเรียกว่าเป็นความหมายของชีวิตถ้าวันนึงที่เขาจะต้องอยู่แบบโสดตัวคนเดียวไปตลอด
อาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ โสดไม่ตายจ้ะ มึงก็ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เหรอ มึงโสดมาตั้งแต่อายุ1 ขวบจนถึงวันนี้40 50ก็ยังโสด แล้วตายไหมล่ะก็ไม่ตายก็ยังอยู่ได้ แล้วจะไปนั่งกังวลกับความโสดไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเรามีความโสดแต่ตัวเราเองโสดแบบมีกุศลกรรมบท10ไหมเรามีความโสดแบบกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตไหมเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราเราไม่พูดยุยงให้ชาวบ้านแตกคอกัน เราไม่พูดจาหยาบคาย เราไม่พูดจาส่อเสียดเราไม่พูดจาเพ้อเจ้อเราไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์เงินทองของคนอื่นเราไม่ใจมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเราไม่มีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกเรามีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตตลอดเวลาในการใช้ชีวิตเราเป็นประโยชน์ต่อคนในสังคมเรามีอะไรเราแบ่งปันรู้จักหาเงินหาทองพวกทรัพย์ของตัวเองมาแล้วเนี่ยรู้จักแบ่งปันพวกทรัพย์เหล่านั้นเนี่ยบำเพ็ญบุญหรือช่วยเหลือคนอื่นในสังคมดูแลตัวเองให้อิ่มหนำสำราญแล้วรู้จักแบ่งปันดูแลคนอื่นด้วยถ้าเรามีชีวิตอยู่อย่างนี้ได้แล้วเราจะไปกลัวความโสดทำไมดีซะอีกไม่ต้องมีความกังวลสิ่งใดไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจกับใครไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครไม่ต้องมีใครวุ่นวายกับเราด้วยซ้ำอยากอยู่คนเดียวตอนไหนก็ได้อยากไปป้าที่กับใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องขอใครคนไม่มีคู่ดีกว่าคนมีคู่เยอะมีคู่นำมาซึ่งความทุกข์ไม่มีคู่นำมาซึ่งความสุขไม่ทุกข์ร้อนในปัจจุบันแล้วคนโสดจะแข็งแรงสุขภาพทางกายทางใจจะแข็งแรงกว่าคนที่มีคู่มากกว่าเยอะเพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยคนโสดส่วนใหญ่จะสุขภาพดีกว่าคนที่เป็นแม่บ้านเยอะแล้วจะสวยกว่าจะหล่อกว่าเยอะแล้วโดยมากจะรวยกว่าด้วยเพราะอะไรมันใช้คนเดียวไม่ต้องแบ่งปันใครโอ้โหอาจารย์คะฟังแล้วแฮปปี้สุดๆค่ะ โสดเหรอ โสดค่ะโสดมาตลอดชีวิตเลยค่ะต้องบอกว่าเชื่อว่าคนโสดหรือคนที่กำลังทุกข์เพราะความโสดหรือว่าแบบเพิ่งอกหักมาหมาดๆนะคะ ดูเทปนี้สบายใจค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็คิดซะว่าถ้ามันจะเป็นต้องโสดก็ต้องอยู่ให้มีความสุขด้วยธรรมะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะวันนี้ต้องขอบคุณธรรมะดีๆจากอาจารย์เบียร์มากๆนะคะแบบรู้สึกแฮปปี้มากๆขอบคุณมากเลยค่ะ อนุโมทนาด้วยจ้ะอนุโมท ข นา อบคุณค่ะ นี่โง่ทุกเรื่องฉลาดเรื่องเดียวคือการเลือกผัวพูดคำเดิม เลิศ ผู้ชายรวยเนี่ยเขาฉลาดมาก เขาไม่ได้ต้องการผู้หญิงหน้าเงิน เขาต้องการผู้หญิงที่สามารถมอบความสุขให้เขาได้ลี่เชื่อว่าลี่มี100 ผัวได้อะทำไมอะ นิยามคำว่าความรักของลิลลี่คืออะไร ความรักบริสุทธิ์ที่ผ่านมาลี่ได้ความรักบริสุทธิ์แต่พวกเขาได้ความรักบริสุทธิ์กับลี่หรือยังลี่ไม่รู้ ถ้าถามย้อนลี่ว่าลี่มีดีอะไรหรอผู้ชายดีๆ ถึงเข้ามาหาลี่จะตอบว่าอะไร คุณจะเหมือนอยู่เครื่องสวิงเนี่ยลี่อะชอบเล่นบทบนเตียงมากเลยอะ โอ้โสดอยู่แต่ไม่ต้องห่วงนะ ใช้เงินฟาด มันไม่ใช่ได้เงินฟาดหนูคันน่ะถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ 7,000 ก็มี ลี่พูดกับอาเซนเพราะเรารู้ว่าเราออกข่าวอะไรไปใช่ไหมลี่ก็พูดกับอาเซนจ้างแฟนมา1 วัน 7,000น่ะลูกหนูคิดยังไงอะมาไม่ดีใช่ไหมลูกเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวคนมาพังร้านเขาเลยนะจะตีแม่ค้าต่อหน้าลี่เรียกหยุดดิเหมือนในละครเลย